สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้รายการกีสกายนิวกลับมาพบทุกท่านอีกแล้ววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง GoPro Hero 5วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง GoPro Hero 5ซึ่งบางคนก็อาจจะว่าเอ๊ะทำไมมาพูดอีกใช่ไหมแต่ทีนี้วันนี้เราได้ไปค้นพบอะไรบางอย่างใน GoPro ซึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเสียงของ GoPro ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องบอกว่าให้เข้าไปตั้งในตัวนู้นในตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เราได้ทดสอบใช้มาเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งเสียงเลยนะจะบอกให้เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาเราใช้ GoPro เนี่ยซึ่งใส่กับตัวเคสของเขาเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้เห็นไหมมันมีรูตรงนี้เนี่ยเอาไว้เวลาถ้าเราใส่เคสแล้วเราต้องการที่จะชาร์จตัว GoPro ไปด้วยเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปในมุมตรงนี้ได้เลยทีนี้ที่จะบอกก็คืออย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีที่เปิดอยู่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเนี่ยเปิดฟึบอย่างนี้ถ้าเราใส่กับเคสตัวนี้มีรูตรงนี้ต้องการชาร์จเราก็ต้องดึงตัวนี้ออกถูกปะดึงตัวนี้ออกสามารถชาร์จจากตรงนี้ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกขึ้นใช่ไหมมันสะดวกขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเราเอาตัวนี้ออกปั๊บเนี่ยแล้วใส่เคสตัวนี้แล้วปรากฏว่าเสียงจะเปลี่ยนไปเสียงจะเปลี่ยนไปยังไงนั้นก็คือเดี๋ยวเรามีตัวอย่างที่บอกกันไว้ถ้าเราตัวนี้ออกปั๊บใส่เคสเข้าไปเสียงเนี่ยการที่ได้ยินเสียงใน GoPro เวลาเราไปเปิดหรือว่าไปทำคลิปทำอะไรต่อเนี่ยเสียงมันจะดังฟูฟ้าแล้วก็จะเขาเรียกว่าไงดังแบบพัวผ้าแบบเบาบ้างหนักบ้างบางทีก็เหมือนพูดอยู่ในตุ่มในโอ่งอะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้เสียงมันจะเสียพูดง่ายๆแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ฝาปิดให้แบบนี้เลยแล้วใส่เคสคุณเชื่อไหมว่าเสียงมันเปลี่ยนไปเลยอันนี้เราค้นพบด้วยตัวของเราเองว่าทำไมเราอัดทุกครั้งโกโปรเขาว่าเสียงมันดีแต่ทำไมมันมีปัญหาทุกครั้งแต่ปรากฏว่าเราหากันจนเจอไงเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอที่ทดสอบเอาให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันว่าตรงนี้มีความสำคัญทีเดียวเช็ควันนะครับลองใช้เสียงดูโดยที่ว่าเราไม่ได้ใส่ไอตัวปิดด้านข้างนะคือตัวนี้ที่มันมีเป็นปิดตัวชาร์จตัวอะไรอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยก็ใส่ตัวเคสอยู่เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูว่าฟังแล้วเสียงมันจะแตกต่างกันไหมอันนี้เป็นเทค2นะใส่ตัวกล้องเนี่ยใส่เคสอยู่แต่ว่าไอตัวที่ปิดด้านข้างเนี่ยเราได้ปิดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาเทสกันเปรียบเทียบกันดูระหว่างปิดกับไม่ปิดเนี่ยในการที่ใส่เคสเนี่ยมันเป็นยังไงหลังจากได้ชมตัวอย่างไปแล้วเนี่ย2 อันซึ่งอันนึงมีฝาเปิดกับอีกอันนึงที่ใช้ฝาปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยแตกต่างกันก็วันนี้ก็คงจะเป็นคลิปแบบสั้นๆให้ทุกท่านได้ติดตามชมว่าเราไปประสบพบเจอปัญหากับ GoPro Hero 5แบบไหนมาบ้างซึ่งใครถ้ามีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องอะไรลองใช้แบบนี้ดูเพราะเราได้ทดสอบแล้วว่ามันเกี่ยวกันจริงๆเขาเรียกว่าเส้นผมบางภูเขาจริงๆเราคิดอยู่ตั้งนานว่าทำไมมันเป็นยังไงแต่สรุปแล้วคิดได้แล้วล่ะก็เลยอยากจะมาทำคลิปเพื่อที่จะบอกกับคนที่ใช้ GoPro Hero 5เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรวันนี้รายการ Geek Sky News ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับยังไงติดตาม
รับชมคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์คลิปมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยละกันวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย